I'll call this the powerless person triangle. It's the way our life looks when we don't walk in covenant with God. เอาล่ะสามเหลี่ยมนี้นะคะชื่อสามเหลี่ยมแหย่คือสามเหลี่ยมของคนที่แหย่ไม่มีฤทธิ์เดชที่เกิดจากการไม่ดำเนินในพันธสัญญาและความจริงของพระเจ้าเอาล่ะลองมาดูว่ามันเป็นสามเหลี่ยมที่ไม่ได้แบบไม่มีฤทธิ์เดชยังไง So a victim or a powerless person คนที่ไม่มีกำลัง is someone whose life is ruled by circumstances, events, other people. ฟังนะคนที่ดำเนินชีวิตเป็นคนแบบนี้คือคนที่ให้ชีวิตเนี่ยถูกกำหนดด้วยสถานการณ์เนี่ยเป็นคนกำหนดชีวิตของเขาไม่ได้กำหนดสถานการณ์ It's the way most of the world operates inside this triangle. ตรงนี้ก็เราเลี้ยวเข้าได้เลยคนที่เป็นแบบนี้คือคนส่วนใหญ่ในโลก ยูเทิร์นใต้สะพานเหรอดูหมอใช่ไหมสถานการณ์จะเป็นยังไงแล้วไปตามสถานการณ์ So everyone in this triangle at a heart level sees themselves as a victim. น้องๆต้องฟังนะคนในโลกส่วนใหญ่เนี่ยที่อยู่ในสถานการณ์ในสามเหลี่ยมนี้ A victim is someone I have not translated yet คนที่อยู่ในสามเหลี่ยมนี้คือคนส่วนใหญ่ในโลกมีลักษณะตรงกันอย่างหนึ่งคืออะไรรู้ป่ะการมองตัวเองเนี่ยเป็นเหยื่อของสถานการณ์ Yes go ahead A victim is someone whose life they see their life going however the current of the river is taking them การเป็นเหยื่อฟังนะคะความหมายของการเป็นเหยื่อคือชีวิตเราเนี่ยไปตามกระแสน้ำเช่นถ้าน้ำมันโค้งไปทางนี้เราก็โค้งไปตามกระแสที่มันพัดเรา Sickness and disease comes we just have to bear it Pardon me Sickness or disease comes on our body we just have to bear up we go to the doctor we take care of ourselves but we just have to live under this sickness and disease ยกตัวอย่างเช่นเวลามีความเจ็บป่วยเกิดขึ้นมีโรคเกิดขึ้นสิ่งที่คนประเภทนี้จะทำคือโอเคไปหาหมอแล้วก็ยอมรับสภาพอดทน I don't have enough money my job doesn't pay enough my boss steals from me but there's nothing I can do about it I just have to live with less ฟังนะหรือยกตัวอย่างเช่นฉันเนี่ยไม่มีกำลังฉันไม่มีความรู้นายจ้างเนี่ยขโมยเงินฉันอันนี้พี่ไม่ได้ใส่เองนะอาจารย์จริงพี่นายจ้างขโมยเงินฉันไปฉันต้องรับสภาพนี้ฉันต้องจัดการรับให้ได้ทำใจ My family is not nice to me they don't love me they're very hard on me and I just have to put up with it และครอบครัวฉันเนี่ยก็ไม่รักฉันไม่สนใจฉันก็ต้องอดทนและยอมรับสภาพนี้ให้ได้ I have no husband or wife I can't find anyone I'm just stuck without a spouse ฉันเนี่ยหาแฟนไม่ได้ฉันไม่มีเมียฉันไม่มีสามีฉันต้องอยู่ในจุดเนี้ยแล้วก็อกตมไป I'm not educated so I'll always be poor ฉันเนี่ยไม่ได้มีความรู้ดังนั้นเนี่ยฉันต้องจนอย่างนี้ตลอดไป All of these attitudes are the attitude of a victim ความคิดแบบเนี้ยคือความคิดของคนที่เป็นเหยื่อ But we play the roles of a victim in different ways น้องๆเข้าใจไหมคนที่เป็นเหยื่อเนี่ยมีการแสดงออกแตกต่างกัน The most obvious one is at the bottom of the triangle where we see ourselves as the victim สิ่งที่ลักษณะของการแสดงออกของความเป็นเหยื่อคือดูที่นี่นะคะที่ปลายสามเหลี่ยมคือการมองตัวเองเนี่ยเป็นเหยื่อต้องรับสภาพรับผลจากสถานการณ์ต่างๆที่คนกำหนดให้เรา This was the role that I played in my life most of my life
อาจารย์จีนบอกว่าชีวิตฉันเนี่ยใช้ชีวิตในจุดเนี้ยนานมากแต่ก่อน A victim lives with strong people who control their life. คนที่เป็นเหยื่อเนี่ยจะอยู่กับคนที่เขาดูเข้มแข็ง แล้วคนที่เข้มแข็งเนี่ยจะกำหนดชีวิตของเขาเขาพูดอะไรเราตามหมด ครับกำลังหาที่จอด And they feel like the only way that their life will go well is if they have a rescuer to help them. ฟังดีๆนะ คนที่เป็นเหยื่อเนี่ยเขาคิดว่าเขาเนี่ยจะมีชีวิตที่ลืมตาอ้าปากได้ เมื่อเขาเจอคนบางคนที่อยู่ตรงนี้มาช่วยเขาต้องมีใครมาช่วยเราเสมอ The victim says, I am helpless and I need your help. คนที่เป็นเหยื่อเนี่ยจะบอกว่าฉันเนี่ยปกป้องตัวเองไม่ได้ฉันช่วยเหลือตัวเองไม่ได้ นี่เดี๋ยวมัน ฉันต้องการความช่วยเหลือของคุณ A victim will always see bad guys in their life. คนที่เป็นเหยื่อเนี่ยมักจะเจอคนที่เลวเสมอด้วย The bad guy is anyone who is doing to me what works against me and I can't help it. ฟังนะคนชั่วคือแบบไหนในสายตาคนที่เป็นเหยื่อ คนชั่วคือคนที่ทำในสิ่งที่ฉันไม่ชอบโดยที่ฉันไม่สามารถขอโทษได้ The victim is always blaming the bad guy for their problems. คนที่เป็นเหยื่อเนี่ยมักจะโทษชาวบ้านเสมอเวลามีปัญหาว่าแกเนี่ยแหละคือคนที่ทำผิด If this guy would just do better, my life would go better. ถ้าไอ้คนคนเนี้ยมันไม่ทำกับเราแบบนี้นะชีวิตฉันน่ะจะไม่เป็นแบบนี้ It's his fault, not my fault. พูดง่ายๆคือแกเนี่ยผิดฉันน่ะไม่ได้ผิด Sometimes it can be a spouse, it can be a family member, it can even be a whole nation, a government. น้องๆฟังนะแนวคิดแบบนี้อาจจะ เดี๋ เกิ ยว ด มาไปซื้อกุ้งพ่อจะไปซื้อเอง เสียงมันเข้ามาขอ มันเข้า ค่ะเสียงมันเข้ามาแป๊บหนึ่งพี่จริตโทษด้วยค่ะการจริงจะบอกว่าคนที่เป็นเหยื่อเนี่ยมีสถานการณ์แบบนี้นะคะคือหนึ่งเราเป็นเหยื่อของภรรยาเราเป็นเหยื่อของครอบครัวเราเป็นเหยื่อของบริษัทเราเป็นเหยื่อของเพื่อนเราของคนรอบข้างเราคือเขากำหนดเราไม่ได้กำหนด So in the triangle, the bad guy is the one we can blame for our problems. พูดง่ายๆคือในสามเหลี่ยมเนี่ยเราจะมีคนคนหนึ่งเนี่ยที่เราจะโทษเขาเสมอว่าเขาคือคนที่เลวคนที่ทำผิดกับเรา So the rescuer is also a victim in this triangle. น้องๆต้องฟังนะคนที่ชอบไปช่วยชาวบ้านเนี่ยก็เป็นเหยื่อเหมือนกัน A rescuer is someone that gains self-approval by helping others. คนที่เป็นเหยื่อไอ้พวกที่เป็นไปช่วยชาวบ้านแล้วเป็นเหยื่อคือคนที่รู้สึกดีรู้สึกว่ายอมรับตัวเองเมื่อได้ไปช่วยชาวบ้าน A rescuer likes to see other people as victims because then they have something to do that makes them feel worthwhile. ไอ้พวกที่ไปช่วยชาวบ้านเนี่ยก็คือชอบไปช่วยคนที่เป็นเหยื่อเพื่อที่จะให้รู้สึกว่าตัวเองเนี่ยได้ทำสิ่งที่มันดี So if I play the rescuer role, I get to feel good when I help you with your problem. ฟังนะถ้าเราเป็นลักษณะของคนที่เป็นเหยื่อที่ชอบช่วยชาวบ้านก็คือเราจะรู้สึกดีเมื่อเราได้ช่วยคนอื่น The victim gets to feel good when he submits to the rescuer or the bad guy. That's how the victim feels safe. ไอ้คนที่เป็นเหยื่อเนี่ยก็จะรู้สึกดีเวลาที่เราเนี่ยมีคนมาช่วยเราไอ้คนที่ช่วยก็รู้สึกดีเมื่อได้ช่วยเป็นเหยื่อทั้งคู่ If I just give the bad guy what he wants or I give the rescuer what they want, then I can feel good about myself. I can feel safe. น้องๆเข้าใจไหมคนที่เป็นเหยื่อเนี่ยไม่เจอคนชั่วก็ต้องเจอคนที่มาช่วย ก็คือหนึ่งเจอไอ้คนชั่วรังแกหรือต้องหาคนช่วยเราเสมอ The bad guy is also a victim in the triangle. น้องๆเข้าใจไหมทุกคนตอนนี้เป็นเหยื่อหมดเลยนะไอ้คนช่วยก็เป็นเหยื่อไอ้คนที่เป็นเหยื่อก็เป็นเหยื่อ
ไอ้คนที่เป็นคนชั่วก็เป็นเหยื่อด้วยนะดู The แล้ว bad เหยื่อ the ยังไง bad guy feels like my needs are not being met. คนชั่วเนี่ยโดยมากมักจะมีความคิดแบบนี้คือ ฉันรู้สึกว่าฉันมีความต้องการ And the only way I can get my needs to be met is to disrupt things. และสิ่งการที่ฉันจะได้สิ่งที่ฉันต้องการเนี่ยคือฉันต้องเอาเปรียบชาวบ้าน I get angry. โกรธ I storm out of the house. I won't speak to anyone. ออกไปจากบ้านไม่พูดกับใครต่อต้าน Have an addiction. Most alcoholics are in this area right here. อาจารย์จีนบอกว่าโดยมากคนที่มีสิ่งเสพติดนะฮะมักจะเป็นคนกลุ่มนี้คือไอ้พวกคนชั่วเรียกว่าอะไรคนที่ทำไม่ดีนะฮะ So the bad guy gets his needs met by disrupting everyone else. พูดง่ายๆคือไอ้คนกลุ่มเนี้ยจะได้สิ่งที่ตัวเองต้องการเมื่อไปทำให้ชาวบ้านเขาปั่นป่วน You can see this triangle function in a family, a church, a business, any kind of group or organization. น้องๆเข้าใจไหมสามเหลี่ยมเนี้ยอยู่ในทุกที่ในองค์กรอยู่ในครอบครัวอยู่ในโบสถ์ And it's all functioning out of everyone feeling like their needs are not being met and trying to get their needs met in their own way. น้องๆเข้าใจไหมคนกลุ่มทุกคนไม่ว่าจะเป็นคนชั่วคนที่ชอบไปช่วยคนอื่นคนที่เป็นเหยื่อเนี่ยเกิดมาจากปัญหาเดียวเลยคืออะไรรู้ไหมคือเขามีความต้องการที่ไม่มีใครจะช่วยเขาได้ Also, roles can switch from time to time. น้องๆโอเค let me pause now ทุกคนเข้าใจสิ่งที่อาจารย์จีนสอนไหมณจุดเนี้ยตามมาอยู่ใช่ไหมเอาล่ะดังนั้นเนี่ยอาจารย์จีนเลยพูดว่าไอ้คนสามกลุ่มในสามเหลี่ยมเนี้ยบางครั้งเนี่ยสลับที่กันได้ด้วยนะน่าสนใจ yes go ahead Okay, so I can play the rescuer role and help my grown son or daughter who can't hold a job. So I'm taking care of them. I'm giving them money every day to buy their food because they can't take care of themselves. ยกตัวอย่างเช่นอาจารย์จีนเนี่ยอาจจะเล่นเป็นเหยื่อในฐานะผู้ช่วยกู้เช่นถ้ามีลูกที่ไม่ทำงานหาตังค์ไม่ได้อาจารย์จีนอาจจะต้องให้ตังค์ทุกเดือนช่วยเขาไปเรื่อยๆ Or my teenage children, they don't do their share of cleaning the kitchen. So I'm the rescuer. I just go in and wash the dishes every day. หรือถ้าเกิดมีลูกที่เป็นวัยรุ่นแล้วลูกเนี่ยไม่ช่วยงานบ้านเลยไม่ล้างจานไม่อะไรไอ้คนที่เป็นเหยื่อแบบที่ชอบไปช่วยกู้ชาวบ้านก็คือโอเคล้างเองก็ได้วะล้างเอง But one day I get really sick and tired of being the rescuer. แต่ถ้าวันหนึ่งเกิดเซ็งกับการที่ต้องมานั่งเล่นบทช่วยกู้ชาวบ้านเขาอยู่เรื่อย So I just fly off the handle. I get really angry. I'm having to pay all your bills all day. I'm always the only one cleaning the kitchen or whatever. ดังนั้นเนี่ยไอ้คนที่อยู่กลุ่มเนี่ยเวลาช่วยมาถึงจุดหนึ่งเนี่ยเราไม่ไหวแล้วก็จะพอแล้วเว้ยไม่ทำแล้วไม่ช่วยแล้วไม่ล้างแล้ว So I got really tired of this role as rescuer, so I jump over to the bad guy role for a little while. ดังนั้นเนี่ยโดยมากเนี่ยไอ้คนกลุ่มเนี่ยเวลาช่วยแล้วมันที่สุดระเบิดแล้วเนี่ยจะก้าวมากลายเป็นไอ้คนที่รังแกชาวบ้าน Here's where I throw a fit because I'm so angry at being the rescuer. ก็คือจะเป็นจุดที่เริ่มจัดการนะฮะเริ่มแบบใช้อารมณ์ขึ้นมาแล้ว And then I get tired of that. That's not really the role I really like. So then I go back to being the rescuer. And by the next day, I'm washing the dishes and paying the bills again. ซึ่งคนกลุ่มที่เป็นผู้ที่ช่วยคนอื่นเนี่ยก็เดี๋ยวก็จะกลับไปเป็นคนช่วยอีกจะช่วยอยู่ล่ำไป Or the victim can get tired of being the victim and can jump from the victim role to the bad guy or the rescuer role. น้องๆเข้าใจไหมขณะที่คนที่เป็นเหยื่อเนี่ยเขาสามารถเปลี่ยนบทบาทมาเล่นเป็นคนชั่วได้นะเช่นจนมานานขายยาดีกว่าถูกรังแกมานานเลวซะเลย The one who is disrupting everything in general
can get so much conflict that he finally falls back to being the victim. Poor me. You guys just don't understand me. If you really understood me, you wouldn't be so hard on me. น้องๆเข้าใจไหมแล้วไอ้คนที่มันเป็นคนที่ทำสร้างปัญหาให้ชาวบ้านเนี่ยน้องๆรู้ว่าความคิดของคนเหล่านี้คืออะไรเขาจะคิดว่าตัวเองเป็นเหยื่อเพราะว่าไม่มีใครเข้าใจเขาถ้าแกเข้าใจฉันเนี่ยฉันไม่มาถึงจุดนี้หรอก So this describes ไม่เข้าใจฉัน this describes the group dynamics, the way the people in the group function. น้องๆเข้าใจไหมเอาละคำถามน้องๆเข้าใจวิธีการทำงานของสามเหลี่ยมนี้ไหม When we see ourselves without power, ก็คือเวลาที่เราเนี่ยมองตัวเองว่าเราเนี่ยช่วยเหลือตัวเองไม่ได้เราไม่มีอำนาจเราไม่มีความรู้เราไม่มีสิ่งต่างๆที่เราคิดว่าเราควรจะมี and so it's a good thing to learn to recognize these symptoms. We probably, each one of us, is playing one of these roles in our lives right now. พี่น้องเข้าใจไหมนี่คือสิ่งที่สุดยอดที่ควรจะเรียนเพราะว่าเราทุกคนเนี่ยอย่างน้อยๆอยู่ในไม่หนึ่งก็สองก็สามนี้แหละ Almost all addictions are here or here, in the bad guy or the victim role. ย้อนไป คนที่เคยเสพติดนะมากนะไม่ว่าจะติดอะไรก็ตามติดอาหารติดยาไม่อยู่ในไอ้พวกกลุ่มที่สร้างปัญหาก็อยู่ในกลุ่มที่มองตัวเองเป็นเหยื่อ To recognize that we're playing these roles can help us see the root of the problem. การที่เราเนี่ยยอมรับนะว่าเราอยู่ในสามเหลี่ยมเนี่ยอย่างน้อยหรือเคยทำหรืออยู่ณขณะเนี้ย Which is we're not walking as a king in the earth. เป็นการที่ทำให้เรารู้ว่าโอ้เรายังไม่ได้เดินอยู่ในจุดนี้ว่ะ So to move from this triangle role to the role of a king takes some decisions before God. I can tell you that I was the victim until I got some freedom, but not enough freedom. So I jumped from the victim role to the rescuer role. Now I wanted to help everybody. But I wasn't completely free yet to know that only God can be our helper, not me. เอาล่ะฟังนะอาจารย์จีนบอกว่าฉันขอบอกว่าฉันเนี่ยดำเนินชีวิตเป็นเหยื่อแล้วพอฉันน่ะมาพบพระเจ้านะได้รับเสรีภาพฉันเนี่ยไม่ได้ก้าวไปเป็นกษัตริย์ฉันเปลี่ยนฐานะจากเหยื่อไปช่วยชาวบ้าน จนกระทั่งพระเจ้าเนี่ยมาปลดปล่อยฉันเลยระดับลึก To move from the victim triangle to the position of king, sovereign one, requires steps. การที่คุณจะก้าวจากการเป็นเหยื่อเนี่ยไม่ว่าจะเป็นไอ้พวกช่วยคนชั่วหรือเป็นเหยื่อเนี่ยมีขั้นตอนโอเค yes The goal is to see yourself as a king, the bad guy as a king, and the rescuer as a king. this is the goal Yes, that we ought to see ourselves as kings and everyone else as kings in the earth. And Jesus is King of Kings. เอาละวิธีที่เราจะก้าวออกจากการเป็นเหยื่อไปสู่การที่เป็นกษัตริย์คือการที่เราต้องมองตัวเองเป็นกษัตริย์ฟังดีๆนะมองคนที่มาช่วยเราเป็นกษัตริย์แล้วก็มองไอ้คนชั่วเป็นกษัตริย์ด้วยก็คือมองไอ้คนที่อยู่ในสามเหลี่ยมทั้งหมด All right, so let's just imagine that we were able to do that. We'll talk about the steps to get there, but let's just think first what that would look like. เอาล่ะอาจารย์จะให้ภาพว่าเราควรจะคิดยังไง Okay, I am a king. เดี๋ยวก่อนน้องๆฟังก่อนยกตัวอย่างเช่นอาจารย์จีบอกว่าฉันเนี่ยเป็นกษัตริย์ As a king, I submit, I surrender everything to my King of Kings, who is Jesus. ในฐานะฉันเป็นกษัตริย์เนี่ยฉันยกชีวิตของฉันเนี่ยทุกอย่างให้กับพระเยซูทุกอย่าง If I surrender everything to him, my focus is on
submitting to him and obeying his commands. ดังนั้นเนี่ยในส่วนของฉันเนี่ยที่ฉันเนี่ยเป็นลูกของพระเยซูคือฉันเนี่ยต้องเชื่อพระเยซูและเชื่อฟังสัจจะของพระเยซูและถ้อยคำของพระองค์ So I'm not responding to your need or my need. ดังนั้นเนี่ยฉันไม่มีหน้าที่ที่ต้องไปตอบสนองความต้องการของใครหรือความต้องการของฉัน I'm responding to my King. ฉันตอบสนองแต่คนเดียวคือพระเจ้า I walk by a beggar on the sidewalk. ยกตัวอย่างเช่นฉันเดินผ่านขอทานที่ข้างถนน Do I give him my lunch that I'm carrying in my hand, or do I save it for myself? ถ้าเกิดฉันเดินผ่านขอทานข้างถนนฉันควรจะให้ข้าวที่ฉันน่ะมีหรือฉันควรจะกินเอง This is the question that you ask them Yes. ตอบมาฉันเดินผ่านขอทานข้างถนนฉันมีข้าวในฐานะฉันเป็นกษัตริย์ฉันต้องให้ข้าวหรือฉันต้องเก็บไว้กินเองตอบใครตอบว่าให้ยกมือโอเค I'm asking who is giving ยกโอเค most of them say giving Okay. Ask the question, why are you giving your lunch to the beggar? เอาละคำถามคือคนที่ให้คืออาจารย์ถามว่าทำไมถึงต้องให้กี้ตอบทำไมต้องให้ เพราะเขาไม่มีกินสงสารเขา because he doesn't have I feel pity for them Because of his need. Okay, that's one reason. What's another reason? สิ่งที่กี้ตอบคือกี้กำลังจะตอบสนองคนบนความต้องการของคนเข้าใจไหมเข้าใจที่พี่พูดไหมกี้เห็นว่าเขามีความต้องการกี้สงสารกี้เลยตอบสนองเขาแต่กษัตริย์เนี่ยตอบสนองพระราชาไม่ได้ตอบสนองความต้องการของคนได้ยินป่ะโอเค I answered him already Okay. ตอบ Most of us would give our lunch to the beggar because of the beggar's need. พี่น้องเข้าใจไหมชีวิตเราเนี่ยตอบสนองความต้องการของบ้าน That is playing the role of the rescuer helping the victim. คนที่เล่นบทเนี้ยคือคนที่ชอบเป็นผู้ช่วยคนอื่นจนในที่สุดตัวเองไม่ไหว But if I'm submitted to God and everything I have belongs to him, this lunch in my hand is not mine, it belongs to Jesus. คุณเข้าใจไหมแต่ถ้าฉันเนี่ยอยู่ใต้พระเยซูจริงๆนะสิ่งที่เป็นข้าวกลางวันในมือฉันเนี่ยไม่ใช่ของฉันแต่เป็นของพระเจ้า So if I'm holding the lunch that belongs to Jesus, I turn to Jesus. Jesus, what do you want me to do with my lunch? ถ้าเราเป็นกษัตริย์ที่อยู่ใต้พระเยซูเราจะถามพระเยซูว่าพระเจ้าห่อข้าวเนี่ยพระองค์จะทำยังไงเราไม่ใช่ตัดสินใจบนความสงสารของเราแล้วเราคิดว่าพระเจ้าต้องทำแบบที่เราต้องทำเข้าใจไหมเข้าใจจริงๆป่ะโดยมากเรามักจะคิดว่าพระเจ้าจะทำแบบนี้ I think people always assume that God will do to give because God is kind and people that don't give is mean you need to speak on this I think Jean Okay. Yeah. So when Jesus walked the earth, he could have healed everyone that was sick in the entire earth. With one word, everyone in the earth could have been healed. น้องๆฟังพี่นะตอนนี้น้องๆคิดว่าพระเจ้าใจร้ายไหมถ้าพระเจ้าไม่ให้ข้าวเที่ยง I need to ask if they think God is mean ยกมือใครคิดว่าพระเจ้าใจร้ายที่ไม่ให้ข้าวเที่ยงยกมืออาจารย์จริงกำลังอธิบายว่าคิดถึงพระเยซูขณะที่พระองค์อยู่ในโลกนี้พระองค์เนี่ยสามารถรักษาโลกทุกคนได้ด้วยถ้อยคำนี้คำเดียวจริงไม่จริงแต่พระองค์ไม่ได้รักษาทุกคน Yes go ahead Jesus could have solved the problem of poverty right there on the spot. พระเยซูเนี่ยสามารถแก้ปัญหาความจนเนี่ยด้วยการกระดิกนิ้วหญิงม่งหญิงไม้พระองค์ทำได้หมดแหละ Jesus had the power to solve every problem. พระองค์เนี่ยมีอำนาจที่จะแก้ทุกปัญหานะครับพระเยซู But when he died and left the earth,
there were still people who did not have enough and still people who were sick and dying. And if you're operating just out of my need or his need, most of us are kind enough, we would just hand him the lunch. น้องๆฟังดีๆ ตั้งใจฟังนะ อาจารย์จินบอกว่า ถ้าเราเนี่ยเดินไปที่ถนนแล้วเราเจอขอทาน โดยมากเนี่ย90%เนี่ยจะให้ข้าวขอทานจริงไหมRight. But if I see that man as a king, able to make his own decision and choose the way his life goes, and I see myself the same way, I'm a king. I make my decisions based on the King of Kings direction. I might make an altogether different decision. Take that slower. อาจารย์จินบอกอาจารย์ so you say that if you see the beggar as a king and he can choose his life, you and then what? We lost you from that. And I see myself as a king and I choose the way I go. Then everything is submitted to the King of Kings. น้องๆต้องฟังที่อาจารย์อธิบายนะ อาจารย์จริงบอกว่าถ้าน้องเนี่ยไม่เห็นขอทานเป็นขอทาน แต่เห็นขอทานที่ถนนเป็นกษัตริย์พอๆกับที่น้องๆเห็นตัวเองเป็นกษัตริย์น้องๆจะรู้เขาเนี่ยมีทางเลือกชีวิตของเขาและมองเขาเป็นกษัตริย์ข้าวห่อเนี่ยจะเป็นของเขาจะเป็นของเราที่จอมกษัตริย์เข้าใจไหมแต่เขาไม่ใช่ขอทานในสายตาเราอีกต่อไปแล้วเขาเลือกชีวิตเขาได้I can't judge by what my eyes see. เราไม่สามารถจะตัดสินด้วยสิ่งที่ตาเรามองเห็น But I must listen to Holy Spirit what he is saying in the moment. ต้องฟังพระวิญญาณบริสุทธิ์ So if I ask Jesus, do you want me to give my lunch to this beggar? ถ้าฉันถามพระเจ้าว่าเธออยากให้พระเจ้าอยากให้ฉันเนี่ยให้อาหารกับขอทานไหม I might hear, yes, let him have your lunch. ฉันอาจจะได้ยินเสียงพระเจ้าพูดว่าใช่ให้อาหารกับขอทานไปซะ Or I might hear, no, this man is a fraud. He's a wealthy man. He's trying to steal your lunch. Do not give it to him. หรือฉันจะได้ยินเสียงพระเจ้าพูดว่าไม่อย่าให้นะผู้ชายคนนี้แท้ที่จริงอ่ะเป็นพวกหลอกลวงต้มตุ๋นและต้องการที่จะขโมยจากเธอ Or I might hear, no, don't give him his lunch, because if you do, he will walk away from the street, and I have a man coming down the street who's going to take him out to a restaurant and give him a steak. แล้วพระเจ้าจะบอกว่าไม่ต้องให้เพราะว่าฉันเนี่ยกำลังเตรียมผู้ชายคนหนึ่งที่ร่ำรวยและจะพาเขาเนี่ยไปกินข้าวที่ร้านอาหารเก็บข้าวเนี่ยไว้ให้เธอกิน So I don't know what God has in mind for this beggar on the street. ดังนั้นเนี่ยฉันไม่รู้หรอกว่าพระเจ้าคิดยังไงกับขอทานที่ถนน But if I submit everything to Jesus, every decision belongs to Jesus, and I yield to him in everything. ดังนั้นเนี่ยถ้าฉันยอมให้ทุกอย่างกับพระเยซูเนี่ยให้พระเจ้าเป็นคนที่ตัดสินใจแทนฉันเนี่ยฉันขอบอกว่าเหตุการณ์เนี่ย I know it will go well for me, and it'll go well for people around me. พูดง่ายๆคือถ้าเราตัดสินใจที่จะฟังเสียงพระเจ้าเนี่ยเหตุการณ์เนี่ยจะเกิดขึ้นและจะจบดีสำหรับทุกคนไม่ว่าจะเป็นขอทาน And I walk in relationship with Jesus, not in my own, the way I think my life should go. น้องๆต้องฟังอาจารย์จีนพูดนะการที่เราจะเดินกับพระเจ้าบนความสัมพันธ์กับเยซูพระเยซูเนี่ยไม่ใช่ที่เราจะดำเนินชีวิตแบบที่เราคิดว่ามันควรจะเป็นแต่ต้องเป็นแบบที่พระเจ้าคิดว่ามันควรจะเป็น So if you're walking across, you're looking at me and you see me walk beside a beggar and not give him my lunch, you might think I'm not being righteous or good. พูดง่ายๆคือน้องๆเข้าใจไหมถ้าเราเนี่ยเดินไปใช่ไหมแล้วเราไม่ให้อาหารขอทานเนี่ยทุกคนต้องคิดว่าเราใจร้ายใช่ไหมเป็นคริสเตียนยังไงใจร้ายไม่มีใจเมตตา But I can't live my life by what you think about me. น้องๆต้องฟังสิ่งที่อาจารย์จีนพูดนะ
แต่เราเนี่ยไม่สามารถที่จะดำเนินชีวิตบนความเห็นว่าเขาคิดว่าเราเป็นคนยังไงเราต้องดำเนินชีวิตบนความเห็นว่าพระเจ้าเนี่ยคิดว่าเราเป็นยังไง Because I'm a sovereign one in the earth, submitted to my king. เพราะว่าฉันเนี่ยคือคนที่ยอมจำนนให้กับพระเจ้าไม่ได้ยอมจำนนให้กับมนุษย์ If I can see everyone in my family as a king, then I can resign from the bad guy, rescuer, or victim role. ดังนั้นเนี่ยถ้าฉันเนี่ยได้มองคนคนนั้นเนี่ยเป็นกษัตริย์เหมือนกันเนี่ยฉันสามารถที่จะยื่นใบลาออกจากการที่ต้องไปช่วยชาวบ้านเขาอยู่เรื่อยหรือฉันเนี่ยต้องยื่นใบลาออกจากการที่ฉันต้องเป็นเหยื่อยื่นใบลาออกมาได้เลยออกมาจากวงจรนี้ได้น้องๆเข้าใจไหมถึงจุดเนี้ยเข้าใจไหม Suppose I've been a rescuer. I've been paying money to my grown children for years because I didn't think they could take care of themselves. I saw them as victims. หรือพูดง่ายๆถ้าสมมติว่าฉันเนี่ยเป็นพ่อแม่แล้วฉันเนี่ยต้องจ่ายเงินให้ลูกเยอะแยะไปหมดทุกเดือนแล้วฉันก็รู้สึกว่าคือเพราะฉันมองว่าลูกฉันเนี่ยเขาช่วยเหลือตัวเองไม่ได้ฉันต้องช่วยเหลือเขาเสมอไปก็คือฉันเป็นเหยื่อของการที่ฉันต้องช่วยชาวบ้านเขาเสมอ But เพราะฉันไม่เคยมองคนเป็นกษัตริย์ today I decide I'm not a victim. I am a king, and I will no longer be their rescuer. ดังนั้นฉันจึงต้องตัดสินใจว่าต่อไปเนี่ยฉันจะไม่เป็นเหยื่อของการที่ต้องไปช่วยชาวบ้านเขาเสมอ So I just leave the rescuer role. I just move myself out of the picture. I just take myself off. ดังนั้นเนี่ยฉันถึงลาออกจากการเป็นคนที่ต้องไปช่วยชาวบ้านเห็นใช่ไหมจากสามเหลี่ยมเพราะเรามองคนอื่นเป็นกษัตริย์ด้วยไงเราก็ออกจากจุดนั้นได้ Because I've decided to see someone I had looked at as a victim, I now choose to see them as a king. เพราะคนที่ฉันเคยมองว่าเขาเนี่ยเป็นเหยื่อปกป้องตัวเองไม่ได้ช่วยเหลือตัวเองไม่ได้ตอนนี้ฉันมองเขาใหม่แล้วว่าเขาเป็นกษัตริย์ I will no longer take care of you. I will no longer rescue you. ฉันจะไม่ดูแลเธออีกต่อไปแล้วฉันจะไม่ต้องช่วยเธออีกต่อไปแล้วเพราะเธอก็เป็นกษัตริย์พอๆที่ฉันเป็น Because you're a king. เพราะคุณเป็นกษัตริย์ It's between you and God how your life goes. เนี่ยคือสิ่งที่อยู่ระหว่างเรากับพระเจ้าแล้วว่าเราจะดำเนินชีวิตแบบนี้ไหม If you choose well, I know your life will go well. ถ้าคุณเลือกดีชีวิตคุณจะไปดี If you choose badly, your life will go badly. แต่ถ้าคุณเลือกผิดชีวิตคุณจะผิดตาม But the choice is yours, not mine. การเลือกเป็นเรื่องของคุณไม่ใช่ของฉันนะ And by being your rescuer, I have robbed you from the opportunity for you to make your choice before God. แล้วในการที่ฉันเนี่ยต้องไปช่วยเธออยู่ล่ำไปเนี่ยฉันเนี่ยกำลังเรียกว่าปล้นโอกาสของการที่เธอจะได้โอกาสจากพระเจ้าที่จะช่วยเธอ Now, the victim has a choice. They can stay blaming their life on the bad guys in their life, the bad government, the bad boss, the bad spouse, whatever. คนที่เป็นเหยื่อเนี่ยเขาก็มีทางเลือกว่าเขาจะมานั่งโทษชาวบ้านโทษรัฐบาลโทษนายกโทษสามีโทษภรรยาโทษเพื่อนโทษเจ้านายเขาสามารถที่จะอยู่ในจุดที่เขาโทษชาวบ้านไปทั่วว่าเพราะไอ้คนนี้ทำผิดชีวิตถึงฉันถึงต้องอยู่จุดนี้ Or the victim can say, I am no longer a victim to all of these other people or circumstances. หรือคนที่เป็นเหยื่อมีสิทธิ์เลือกที่จะพูดว่าต่อไปนี้ฉันจะไม่เป็นเหยื่อของสถานการณ์ของคนเหล่านี้ของสิ่งเหล่านี้อีกต่อไป The way my life goes is no longer dependent on these other things. ต่อไปนี้วิธีที่ชีวิตที่ฉันจะดำเนินจะไม่ขึ้นอยู่กับคนมากำหนดให้ฉันหรือสถานการณ์หรือเศรษฐกิจต่างๆเนี่ยมากำหนดฉันอีกต่อไป They don't own my life. I own my life. เขาไม่ได้เป็นเจ้าของชีวิตฉันนะพระเจ้าให้ชีวิตของฉันให้ฉันดำเนินจะมาให้ชาวบ้านหรือให้สถานการณ์มาดำเนินชีวิตแทนฉันไม่ได้ And as I submit my life to the King of Kings, I believe my life will go well. และเมื่อฉันตัดสินใจที่จะให้ชีวิตฉันเนี่ยอยู่ภายใต้การเชื่อฟังจอมกษัตริย์ฉันเชื่อว่าชีวิตฉันจะไปดีแน่นอน So I'm no longer the victim, I'm the king.
ดังนั้นฉันจึงไม่ใช่เหยื่อของการเป็นเหยื่อฉันไม่ใช่เหยื่อของการเป็นเหยื่อเข้าใจไหม I resign from the victim role. ฉันลาออกจากการเป็นเหยื่อ I will no longer blame my life, the way my life goes, on other people, other circumstances. ต่อไปนี้ฉันจะไม่โทษชาวบ้าน ฉันจะไม่โทษสถานการณ์ ฉันจะไม่โทษใคร I give my life to Jesus. We are at the bad guy now, right? To resign Yes, from the the bad guy. bad guy. Yeah. He too is seeing himself as a victim to his circumstances and to other people. คนที่เป็นคนชั่วเนี่ยก็มองตัวเองเป็นเหยื่อนะ เป็นเหยื่อของสถานการณ์ แล้วก็เป็นเหยื่อ And when he resigns, he is saying, ของ my life คน is ที่ช่วยเห between ลือ me Can you and my explain how God. he sees himself as victim? Yes. เขากำลังจะพูดว่าชีวิตฉันเนี่ยขึ้นอยู่กับฉันกับสิ่งที่ฉันต้องการ The bad guy makes himself feel good by controlling others. น้องๆต้องฟังนะ คนชั่วเนี่ยรู้สึกดีจะ He gets his need met by control. The bad guy is saying, to get my needs met, I turn to Jesus. ก็คือคนที่ I need to translate คนชั่วเนี่ยรู้สึกดีกับการคนชั่วก็จะเป็น controlling right what you say Right. I repent of controlling others to get my needs met. ดังนั้นเนี่ยคนที่ชั่วเนี่ยจะออกจากการเป็นเหยื่อคือต้องกลับใจว่าเราต้องไม่ไปควบคุมคนอื่น เพื่อที่ต้องให้ความต้องการของเราเนี่ยได้รับการตอบสนอง Can you give example of controlling to be Yes. practical for them Yes. In a family situation, ยกตัวอย่างการควบคุมเช่นในครอบครัว maybe the man typically or the mom, either one, controls everybody. เป็นไปได้ว่าในครอบครัวเนี่ยอาจจะมีแม่หรือพ่อเนี่ยที่ควบคุมการตัดสินใจทุกเรื่อง They can control with their anger, criticism, การควบคุมเนี่ยออกมาเป็นเช่นโกรธหรือวิจารณ์เมื่อไม่พอใจ control by shaming family members, หรือการควบคุมโดยการที่ทำให้คนเนี่ยได้รับความอับอาย or control by addiction. Alcohol controls everybody. หรือควบคุมโดยการที่เสพติดการติดอย่างใดอย่างหนึ่งเนี่ย So to say, I let you rest in peace. เป็นการที่พูดว่าเราเนี่ยจะให้ความสงบสุขกับคุณได้เนี่ย I give you freedom to be who you are. เราเนี่ยจะต้องกลับใจใหม่กับพระเจ้าในมุมที่ว่าเราเนี่ยให้คุณมีเสรีภาพที่คุณจะเป็นตัวคุณเลยเต็มที่เลย And I will take my anger, my addiction to Jesus. และฉันเนี่ยจะเอาความโกรธความเสพติดทุกอย่างเนี่ยไปให้พระเยซู And for every wait a minute just question you think that control has a root in fear yes, always. น้องฟังนะรากของการควบคุมคืออะไรรู้ป่ะความกลัว Control is an attempt to get my needs met by you're doing what I need you to do. ความกลัวเนี่ยก็คือคุณต้องทำในสิ่งที่ฉันต้องการให้คุณทำ Because my fear is if I let you do what you want to do, I will be in need. เพราะฉันกลัวว่าถ้าฉันเนี่ยน้องๆต้องฟังดีๆนะคนที่ควบคุมเนี่ยคือถ้าฉันเนี่ยปล่อยให้เธอในทำในสิ่งที่เธอต้องการสิ่งที่ฉันต้องการจะไม่ได้รับการตอบสนองนี่เขาเรียกว่าการควบคุมพ่อแม่ที่เขาหวังดีเนี่ยเขาไม่ได้ควบคุมเพราะว่าเขาไม่ได้อะไรจากตรงนั้นนะ The solution for all three is to turn to Jesus for every need. ดังนั้นเนี่ยสิ่งที่ทุกคนเนี่ยต้องจัดการนะฮะคือกลับใจกับพระเจ้าใน
ไม่ว่าจะเป็น rescue ไม่ว่าจะเป็นคนที่ไปชอบไปช่วยชาวบ้านนะคะที่สงสารหรือไม่ว่าจะเป็นคนที่เป็นเหยื่อหรือไม่ว่าจะเป็นคนที่ชอบไปรังแกชาวบ้านทำชั่วขายยาควบคุมคนอื่น